จำคราวที่แล้วได้ไหมตอนนับอายุจรโชคบอกว่าให้นับอัตตะเป็นอายุ1 ขวบอายุย่างใช่ไหมโชคบอกว่าให้นับที่อายุย่างทำไมโชคกำหนดที่อายุย่างวิธีของโชคมันจะมีจุดบอกถ้าโชคนับที่อายุเต็มฟังไว้ก่อนเพราะอะไรทำไมให้นับที่อายุย่างไม่นับอายุเต็มย้อนถามโชคมันนานใช่ไหมล่ะอธิบายทุกคนได้ฟังพร้อมกันเลยเคยรู้ไหมลองเปิดตารางดวงที่พี่เขียนหน้าคราวที่แล้วนับอายุย่างนับ1ที่อัตตะจริงๆแล้วถ้าเอาละเอียดนะครับไม่ได้นับ1ที่อัตตะนะแต่เรานับอย่างสากลทั่วไปก่อนเพราะถ้านับเฉพาะเจาะลึกพี่นึกออกไหมคนรหัสดวงเดียวกันวันเดือนปีเกิดเดียวกันอายุจร1 ขวบจริงๆแล้วอ่านชีวิตได้ต่างกันเลยนะบางคนก็ดีบางคนก็ร้ายบางคนเกิดมาก็เจ็บป่วยเลยบางคนก็แข็งแรงเลยนึกออกไหมครับทั้งรหัสเดียวกันตำแหน่งเดียวกันแสดงว่าเราอ่านจรอย่างนี้เรียกว่าอ่านรวมหรืออ่านอย่างทั่วไปแต่จริงๆแล้วมันจะแม่นยิ่งขึ้นหรือความเจาะลึกเฉพาะตัดเวลาเกิดของแต่ละคนด้วยสิถึงจะเกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกันแต่มีเวลาเกิดที่ต่างกันย่อมจัดบ่งบอกถึงคุณค่าและจุดยืนคนได้ต่างกันจริงไหมอันนั้นต่างหากที่สำคัญกว่าแต่เพราะว่าเลข7 ตัวเป็นศาสตร์ที่ยังอยากอยู่ไม่ได้ละเอียดขนาดที่ตั้งเวลาทุกอย่างเป๊ะๆก็เลยใช้แค่วันเดือนปีเกิดเป็นหลักเอาอย่างเต็มๆแต่เหตุผลของตอนนี้ที่อยากจะอธิบายคือทำไมจึงได้บอกว่าไม่นับอายุเต็มให้นับอายุย่างแทนนึกภาพอายุย่างของโชคมันแปลว่าอะไรรู้ไหมอายุย่างเป็นที่ตั้งของเดือนจรใช่ไหมเป็นจุดนับของเดือนจรสมมติอายุสมมติว่าเราจรเป็นมัชชิมา7 ปีหรอกใช่ไหมครับจรเดือนเกิดก็จะอยู่ที่มัชชิมาเป็นที่ตั้งเลยเห็นไหมเหมือนกันคราวนี้เราย้อนกลับมาใหม่ถามว่าถ้าแยกใหม่นะอายุเต็มกับอายุย่างจะใช้อย่างไรดีคือจริงมันแม่นของทั้งคู่เพราะเอาเข้าจริงมันประกอบด้วยคนเวลาสันที่มันคือดวงยาวเพียงแต่ศาสตร์ทุกศาสตร์ในโลกแม่นเท่ากันอยู่ที่ว่าแต่ละคนถนัดใช้อะไรเฉพาะคนในกำหนดที่ตัวแปรของเขาแค่ไหนบางคนนะครับเห็นไหมเพราะเลข7 ตัวมันมีตั้งหลายสายทำไมแต่ละสายมันก็แม่นของมันจริงๆแล้วนะครับทุกหลักการทุกศาสตร์พยากรณ์ในโลกแม่นเท่ากันหมดจะม่วงแค่ไหนก็แม่นเท่ากันเพราะมันเป็นเรื่องระหว่างจุดกระทบแห่งการชะตาหรือวาสนาที่ว่าเรากับเขาณเวลาและสถานที่ใดอันนั้นต่างหากเอาใหม่ดูอายุเต็มถ้าเกิดใหม่ๆเลยยังไม่ถึง1 ปีดูที่อัตตะได้ไหมไม่ได้เพราะอายุเต็มจะต้องอายุเต็มก่อน1 ปีย่างเข้าปีที่2จึงจะมองอัตตะเป็น1 ขวบนึกออกใช่ไหมคิดดูไหมถ้าอัตตะนับที่อายุเต็ม1 ขวบใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมายังไม่อายุ1 ขวบล่ะก็ไม่มีอายุเต็มให้นับใช่ไหมผลคืออะไรก็ต้องไปดูที่เดือนจรสมมติเกิดเดือนนี้เดือนเมษาสมมติเกิดเดือนนี้เดือนเมษาลองนึกภาพทำไมไม่นับอายุเต็มถ้า1 ขวบจะไม่มีอายุเต็มให้นับเลยตั้งแต่นึกออกใช่ไหมเพราะยังไม่เต็มพี่จะต้องนับอะไรเดือนแทนใช่ไหมเดือนอยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่ที่สมมุติว่าอยู่ที่อัตตะจริงไหมสมมติเดือนนี้เกิดเดือนเมษาก็นับเดือนจรเดือนที่ไม่ก็ต้องอัตตะเลยเนาะอัตตะเมษายนเลยนึกออกไหมครับฟังไว้ไหนนะสมมุติเกิดเมษานึกออกไหมครับจรเดือนก็ต้องจรที่อัตตะเป็นเดือนเมษาเลยใช่ไหมเข้าแก๊ปโชคแล้วถูกต้องแล้วถ้า1 ขวบล่ะก็อัตตาอีกไหมแล้วเดือนเมษาอีกล่ะจรเดือนก็ซ้ำอีกคิดดีๆพี่ลองดูถ้าเรานับที่อายุเต็มเกิดมายังไม่ครบ1 ปีนึกออกใช่ไหมครับไม่มีตำแหน่งจรปีใช่ไหมก็ต้องนับจรเดือนเราก็ต้องสมมุติว่าเอาเดือนเมษาหรือเดือนสมมติเกิดเดือนมกราที่ต้นปีที่ผ่านมาเกิดมาแล้ว4 เดือนถึงเดือนนี้นึกออกใช่ไหมครับแสดงว่าเดือนมกราเป็นที่ตั้งนับของเดือนมกราคืออะไรก็ต้องอยู่ที่
อัตตะเป็นมกราใช่ไหมเพื่อจะนับเป็นอัตตะหินะคือเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4ใช่ไหมดังนั้นมันยากขึ้นไหมแต่คราวนี้ที่มันจะยากกว่าตรงไหนรู้ไหมที่โชควิตกคือแล้วถ้ามันเป็นอายุ1 ปีเต็มกับเดือนมกราอยู่ที่เดิมกันไหมเอาใหม่ถ้าจะนับตำแหน่งเริ่มต้นจรเดือนเขาเกิดเดือนกุมภาต้องนับที่เดือนกุมภาเดือนมกราเกิดเดือนมกราต้องนับที่เดือนมกราเป็นจุดเริ่มต้นจำได้ไหมถ้าอายุยังไม่ถึง1 ขวบมกราก็ยังตั้งที่อัตตะเหมือนเดิมแต่ตอนนี้อายุเต็ม1 ขวบแล้ว1 ขวบก็เป็นจุดตั้งต้นของเดือนมกราเหมือนเดิมจริงไหมของเดือนเกิดแสดงว่าเดือนมันซ้ำกันเลยนึกออกใช่ไหมล่ะนึกภาพไหมยังไม่ครบ1 ปีจรเดือนเกิดสมมติเดือนเกิดเป็นมกราก็ยังอยู่ที่อัตตะอายุเต็ม1 ปีเพราะปีจรเป็นที่ตั้งของเดือนเกิดด้วยจำได้ไหมแสดงว่าเดือนเกิดมันก็จะซ้ำกันเลยสวัสดีครับดังนั้นสิ่งที่อยากจะบอกพวกพี่คืออะไรถ้านับอายุเต็มจุดบอดทางเดือนจรมันเกิดขึ้นไหมเพราะคอนเซ็ปต์ของโชคคือเดือนจรแต่ละเดือนจะต้องไม่ซ้ำกันนึกออกใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยเวลาจรเดือนของอายุยังไม่เต็ม1 ปีกับอายุเต็มแล้ว1 ปีเชื่อไหมครับจรเดือน12 เดือนแม่งเท่ากันเป๊ะเลยจรเดือนตอนอายุยังไม่ครบ1 ปีสมมติว่าเกิดเดือนมกรานะก็อยู่อัตตะหินะก็เป็นกุมภามีนาเมษาไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมเหมือนกันอายุครบ1 ปีแล้วปีจรเป็นที่ตั้งของเดือนเกิดด้วยใช่ไหมมกราก็อยู่อัตตะหินะคราวนี้จร12 เดือนก็จะทับกับจรเดือนที่ยังไม่ครบปีกับจรเดือนที่อายุเต็ม1 ปีแล้วจะตำแหน่งเดียวกันซ้ำกันเลยทั้ง12 เดือนมันฉีกไม่ออกมันไม่บริสุทธิ์เห็นไหมแต่ถ้าเป็นอายุย่างอัตตะเป็นอายุย่างใช่ไหมสมมติอายุย่างเกิดมาพวกอายุย่าง1 ปีเพราะอะไรไหมมันมีตัวตนขึ้นมาแล้วไงมีตัวตนขึ้นมาไม่พอนะครับก็คืออยู่พบอัตตะใช่ไหมเกิดมาแล้วไม่กี่เดือนไม่รู้แต่อายุย่างมันคือ1 ปีใช่ไหมไอ้1 ปีตรงนั้นคืออัตตะเกิดเดือนมกราไอ้ตรงนั้นเดือนมกราเป็นที่ตั้งจรเดือนแต่ถ้าอายุเต็ม1 ปีก็มีค่าเท่ากับย่าง2 ขวบก็ตกหินะใช่ไหมตกหินะแต่ตกหินะนั้นเดือนมกราก็จะถูกย้ายไปใหม่ไปอยู่หินะแทนอายุเต็ม2 ขวบย่างเข้า3 ขวบก็ต้องเป็นธนังมกราก็จะถูกย้ายไปอยู่ที่ธนังแทนเห็นไหมเวลาเป็นอายุย่างมันจะไม่ทับเดือนทับวันเพราะอะไรรู้ไหมถึงจะเกิดมาก็แล้วแต่วันเดือนปีเกิดเราเกิดมาจะครบเดือนครบปีไม่รู้สิ่งที่อยากจะบอกคืออะไรทุกคนมีรหัสวันเดือนปีมาแสดงว่าทุกคนก็มองภาพรวมของปีได้ทุกคนก็มองภาพรวมของเดือนได้และทุกคนก็สามารถมองภาพรวมของวันและเวลาได้แสดงว่าการนับอายุย่างสำหรับโชคถือว่าเสถียรที่สุดเพราะมันตอบทุกเงื่อนไขได้หมดแต่การนับอายุอย่างปกติที่พวกพี่ใช้ในการจรเดือนจำได้ไหมเลข7 ตัว4 ฐานจะตายดาวเพราะใช้ดาวมานับนึกออกใช่ไหมเมื่อใช้ดาวมานับวันใดที่เป็นดาวอาทิตย์คุณต้องผูกพันราชการทั้งหมดเลยเหรอแล้วเวลาจรดาวอาทิตย์ปุ๊บคนเลข7 คนทั่วโลกเวลาจรเดือน1นะต้องผูกพันกับราชการทั่วโลกเลยไม่ใช่หรือไม่จริงเพราะแสดงว่าจรเลข7 ตัว 4 ฐานถ้าจับดาว1ในแถวเดือนนะ1ก็แปลว่าเดือน1กับเดือน8 2ก็คือเดือน2กับเดือน9มันจะตายดาวเพราะความหมายดาวไม่ได้นำมาใช้เพราะเราใช้ตัวเลขเป็นตัวบอกตำแหน่งเดือนไปแล้วแต่ถ้าเป็นเลข7 ตัว 9 ฐานจะใช้ตำแหน่งภพพันธุเป็นเดือน1กับเดือน8ปุตตะเป็นเดือน2กับเดือน9จะตายอะไรจะตายภพใช้ตำแหน่งใช้ภพบอกตำแหน่งก็จะตายภพตายยังไงทุกเดือน3กับเดือน10คุณจะต้องคดีความกันทุกคนทั่วโลกเลยนึกภาพนะเดือน3ตกอริไหม
เดือน10ตกผลิตไหมแสดงว่าเวลาทุกเดือน3ของประชากรทั่วโลก 7,000 กว่าล้านคน ทุกคนจะต้องมีคดีความทุกเดือน3และเดือน10เลยนี่คือเรื่องจริงนะไอ้อย่างเงี้ยคนทั่วโลกแต่วิธีจอยของเรามันจะเป็นปัจเจกเฉพาะคนไม่ซ้ำปีไม่ซ้ำเดือนไม่ซ้ำวันจริงๆถ้าเต็มรูปแบบคือหาจุดวางลัคนาของแต่ละคนแต่จริงๆอะโชคไม่ให้ใช้เดี๋ยวนี้เสียเวลาเพราะอะไรรู้ไหมในการหาละเอียดลึกเพราะอะไรไหมครับ1ถ้าลูกค้าบอกว่าจำเวลาเกิดไม่ได้ผลคืออะไรเขาใจลึกๆเขาจะคิดเลยว่าเขาก็ดูดวงไม่ได้นะเพราะปกติถ้าจิตตัวฐานขอให้เกิดวันเดือนปีเกิดเนี่ยกูก็ดูดวงได้หมดเพราะจริงๆมันเป็นภาพรวมแต่เอาเข้าจริงนะพวกพี่ในคอร์สนี้ทุกคนจะต้องพัฒนาไปไกลกว่าแค่ตั้งดวงเดิมแปลว่าจับอะไรทายก็ได้ไอ้อย่างนั้นต่างหากที่มันเจ๋งกว่าใครยังติดค้างในเรื่องอายุจรเต็มกับย่างโชคต้องการจะบอกว่าอะไรรู้ไหมโลกนี้เป็นของนักปฏิบัติโชคอยากจะยัดทุกซีให้หมดเหมือนสอน7 ตัวเลยนะครับยัดให้มันหมดก่อนสุดท้ายเน้นท้ายเพราะพี่จะตายท้ายไม่ได้ตายแปลว่าท่องกฎหรืออะไรต่างใช่ไหมจะตายท้ายนะไหมครับเพราะมันจะทายยังไงว่าจะออกประโยคยังไงนั่นแหละคือมันยากหมอดูต้องประกอบไว้ด้วยศาสตร์และศิลป์ศาสตร์อย่างเดียวตายหาทุกรายแค่นั้นนั้นต้องประกอบด้วยศาสตร์และศิลป์อ่ะเข้าประเด็นเอาตายเดี่ยวหรือตายหมู่ตายหมู่ก่อนใช่ไหมสุดสวยตัวเล็กของพี่ออกมาเลยมาเขียนดวงโจทย์พี่รหัสดวง134ปากกาไม่ให้เลยเด็กสมัยนี้ตัวมันสูงเหมือนกันนะดีมากเก็บตัวโตไว้ลูกเผื่อลุงป้านาอาไว้บ้างหลายคนตุ้มๆต่อมๆชิบหายกูยังตั้งดวงไม่ได้สิ่งมีซ้ายด้วยอ่ะปากกาแดงวงที่อายุ42เป็นเพศหญิง42นะ27ถึง21ติดรอบ42วงย้ำอะไรย้ำ6ขีดเส้นโค้งมาหรือ42ว่าแล้วเพศหญิงอยู่บนหัวกระดานนะตามวง3ไปไหนก็ได้อันนี้ก็3แล้วก็3ไหนก็อยู่พี่ครับมันเก่งเว้ยตามวงเก่งมากถ้าจะเก่งยิ่งขึ้นขายให้พี่ด้วยพี่บริการให้พี่ปิดบอกปากกาให้ครับทายมาไม่ฟังไว้ก่อนนะนี่คือความโหดร้ายอย่างน่ารักของโชคต้องการให้แต่ละคนเวลาออกมาอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขียนอธิบายพี่เชื่อไหมตื่นเต้นชิบหายแล้วผลคืออะไรที่กูไม่ได้กูจะจำไว้หมดเลยในวันเนี้ยนี่คือโชคกำลังสร้างเครื่องบันทึกช่วยจำลองดูใหม่พี่แยกให้ดูลองดูนะมันมีอายุ42เป็นเพศหญิงใช่ไหมอะไรย้ำอะไรตกพี่พบตัวสุดท้ายใช่ไหม3ย้ำ6ก็เขียน3ย้ำ6อยู่บนฐาน12ใช่ไหมถ้าเราจะทายเราทายแค่นี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรอย่างอื่น